สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทัวร์หลังบ้านนะคะหน้าบ้านแต่ว่าในโรงรถแฟน แป๊บหนึ่งหนาวในโรงรถหนาวติดฮีตเตอร์ตัวเล็กมันไม่ฝุ่นหนาวทักไทยล่าหน่อยอยู่ที่นี่แป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่มาโอเค yes โอเคอยู่ที่นี่แป๊บนึงนะคะโอเคเราไปทัวร์กันก่อนมืดนะมืดไหมตรงนี้ทัวร์นี่ไงลงเขาจริงๆแล้วมันไม่เป็นที่เก็บรถแต่เป็นที่เก็บเครื่องมือช่างของเขาหนาวนะขนาดจะเป็นหนาวเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยนี่อะไร นี่แหละค่ะเรือลำนี้แหละค่ะเขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีตังพาครอบครัวไปเมืองไทยเนี่ยเขาจะพายเรือลำนี้พากันไปที่เมืองไทยค่ะ อันนี้เครื่องมือพร้อมกับเครื่องมือช่างมีเยอะเครื่องมือตัดไม้ตัดอะไรของเขาเยอะแยะมากมาย นี่แหละมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตำรวจมาเคาะประตูเรียกตรงประตูเล็กมือเราไปเผลอโดนรีโมทแล้วประตูเปิดเที่ยงคืนแล้วแหละตอนท้องเนี่ยตอนท้องที่บอกว่าไม่กล้าเปิดประตูนั่นแหละเป็นตำรวจมาบอกว่าประตูเนี่ยเปิดไว้เครื่องมือช่างเยอะแยะเลยเขามาบอกทำไมเธอไม่ปิดประตูอะไรเขาจะชอบไปเรียกว่าร้านแคนาเดียนไทยกับโฮมดิปโปค่ะซื้อพวกเครื่องมือเหล่านี้มาเนี่ยเขาถนัดตัดไม้เลื่อยไม้อะไรพวกนี้ชอบโอเคให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะไปต่อกลับบ้านขึ้นบ้านได้ยินเสียงลิงน้อยร้องอ่ะชอบเห็นว่าไซร่าชอบออกกล้องชอบ yes you want mom pick up yes yes yeah Thailand Canada บึเดี๋ยวแม่อุ้มแป๊บหนึ่งลูกวางโทรศัพท์ก่อนโอเคแป๊บหนึ่งน้ำลายยืดอีกแล้วลูกลืมเอาผ้าลงมาลายยืดเลยมองกล้องลูกคุยแกมือมาดิคุยว้ายน้ำลายยืด น่าเกลียดลูกน่าเกลียดสวัสดีตอนบ่ายตอนเย็นตอนนี้4 โมงค่ะ4 โมง 15 นาทีอากาศสลัวมัวหิมะตกอีกแล้วแต่ไม่หนักเหมือนวันนั้นตกเรื่อยๆนั่ง
กล้องมองกล้องไม่ชอบจังเลยลูกจะเป็นดาราเหรอลูกฮะหนูจะเป็นดาราเหรอลูกหนูต้องเป็นคนดีนะลูกหนูจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หนูต้องเป็นคนดีนะลูกหนูต้องเป็นคนที่มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะลูกความน่ารักของน้องไทล่านะคะนางงามมิตรภาพนางยิ้มเก่งมากชอบนางจะชอบเป็นเวลาที่บอกว่าไปที่แบบว่ามีคนอยู่เยอะนางจะชอบมองไปหมดแล้วก็ไปยิ้มให้เขายิ้มมีอยู่ครั้งหนึ่งไปในเมืองไปทำพาสปอร์ตให้เขาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเราก็เรา2 คนกับแฟนใช่ไหมก็พาเขาพาลูกไปทำพาสปอร์ตเอาคาร์ซีทไปด้วยแฟนก็หิ้วไปแล้วก็เขาก็หนักเขาก็วางนะต่อคิวมันยาวคิวคนทำพาสปอร์ตเยอะยาวมากเราก็กลัวลูกหิวก็เลยป้อนนมลูกเอาขวดนมไปด้วยนั่งลงป้อนนั่งยองๆป้อนนมลูกแทนที่นางจะมองแม่ยิ้มให้แม่มีคนผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังมีอายุหน่อยเขาเล่นโทรศัพท์อยู่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ไทล่าก็ไปยิ้มไม่เขาพยายามจะเรียกให้คุยกับเขาผู้ชายคนนั้นก็ไม่มองยิ้มอยากจะคุยกับเขาเวลาเห็นคนเยอะชอบไม่ดีลูกเอาออกเพราะชอบเวลาคนเยอะๆชอบเวลาออกในโทรศัพท์เห็นตัวเองในโทรศัพท์อะไรนี้ชอบมากเจ็บลูกเดี๋ยวเจ็บยิ้มนางงามมิตรภาพค่ะมิสเฟรนลี่ใช่ไหมอังกฤษภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้แม่ลืมเปิดดิกเรียกว่ามิสเฟรนลี่ไปก่อนนะมิสเฟรนลี่แคนาดาเฟรนลี่ไม่ชอบอยู่คนเดียวนะถ้าอยู่คนเดียวนี่ร้องดังมากร้องจะเป็นจะตายร้องมีน้ำตาด้วยนะถ้าอยู่คนเดียวนี่ให้อยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้บางทีเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เลยนะต้องอุ้มตลอดเลยกินข้าวเหมือนกันต้องคอยมองบางทีต้องอุ้มมาข้างหนึ่งแล้วกินไปข้างหนึ่งเหมือนกันเวลาทำกับข้าวเหมือนกันวิ่งไปวิ่งมาโอ้ยุ่เลอได้เหรอฮะเลอออกกล้องเลยลูกฮะยิ้มมิสแคนาดาไทยล่ะมิสแคนาดากล้องนี่ลูกสวัสดีค่ะหนูชื่อไทล่าค่ะหนูอยากเจอเพื่อนๆทุกคนค่ะหนูอยากเล่นกับเพื่อนๆทุกคนค่ะหนูอยากมีเพื่อนเยอะๆค่ะหนูจะได้ไม่ต้องเล่นไดโนเสาร์คนเดียวค่ะน้ำลายไหลอีกแล้วลูกน้ำลายไหลอีกแล้วใครวะใครอยู่ในโทรศัพท์ใครวะอันนั้นลิงหรือหมีลูกตัวที่อยู่ในโทรศัพท์นั่นลิงหรือหมีลูก
นี่ห้ามลอกเลียนแบบนะคนที่มีผมยาวอุ้มเด็กควรจะก้าวผมนะโอเคเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวอัดคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่งขอบคุณมากนะคะที่ช่วยติดตามฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ